ก็ขอกัดสวัสดีทุกท่านกันด้วยนี่เราอยู่ในเกมเครื่องบินกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับผมเสียใจมากที่ไม่พุ่งสู่100,000 ซับนะครับถ้าคลิปนี้มีตัดต่อก็จะตัดต่อมั่วๆเลยนะครับจะได้คลิปมาเป็นอย่างนี้แหละไฟล์ผมเอาโบอิ้ง47สัตว์การบินอะไรก็ไม่รู้นะครับลองอ่านดูนะครับผมตอบเลยป้อหัวจะจะมากเลยนะครับจริงๆทำขึ้นไม่ขึ้นฟีดเลยครับเป็นเครื่องบินโบอิ้ง747เดี๋ยวผมขอเสียงนะครับมือถืออาจจะมีคนได้ไหมเพราะว่ามันจะต้องใช้คอมในการซึ่งคอมผมเนี่ยมันเออร์เลอร์ก็เปลี่ยนมาเป็นมือถือแทนนะครับการบินอย่าลืมสตาร์ทดูชื่อด้วยนะครับผมนะครับเป็นหัวครับตอนนี้ห้องกัดกันแล้วนะครับเมื่อกี้อาจจะมีภาพนี่ก็ไม่เป็นไรนี่คือกล้องติดอยู่มุมเดิมออกครั้งใหม่ถ้าระเบิดก็กลับเดิมบอกว่าจะลงเป็นนี่คือจำลองเหตุการณ์นะครับผมถ้าจะตกอย่างนี้ระเบิดขออนุญาตครับมันจะขึ้นไปถึงแบบนี้ขึ้นสูงมากนะครับผมแล้วขึ้นตามกันนะครับผมมันจะขึ้นสูงแล้วก็ดิ่งลงมาแล้วก็ลงเลยแล้วก็ระเบิดตู้แบบนี้นะครับ
ก็ต้องดิ่งนะครับผมตอนนี้ดิ่งแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าดิ่งอะไรนะครับน่าจะอัดลงแล้วทำไมมันไม่ให้ดูรูปอีกแล้วอ่ะเอาเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย